ช่องโต้งไลฟ์สไตล์นะครับผมก็วันนี้อยู่บ้านนะครับช่วงกักตัวโควิด -19 นะครับเผอิญว่าตอนนี้ฝนตกนะครับแรงมากก็เลยอยากจะถ่ายบรรยากาศของบ้านตามมะดอกนะครับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเนี่ยครับลมแรงอยู่ครับผมลมแรงนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ากิจกรรมช่วงที่ฝนตกเราต้องทำอะไรกันบ้างครับขออภัยครับเสื้อไม่ได้ใส่นะครับเฮ้ยปังพาไปดูครับน้ำเย็นมาก
เว้นลูกไก่ผมมี3ตัวนะครับเดี๋ยวน่าจะหายไป2ตัวมาดิมาเร็วเอาอะไรมาใส่เนี่ยเหมือนจะอยู่ในกออ้อยนะครับนี่โอ้ยครบแล้วครับแล้วนี่ก็เป็นกิจกรรมยามฝนตกหนักๆนะครับของที่บ้านนะก็ประมาณนี้ครับผมอยากจะให้มองเห็นถึงความเป็นบ้านนอกนะครับความสุขความลำบากของคนในชนบทที่ผมอยู่นะครับวันนี้ก็มีมานำเสนอแค่นี้ครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดลูกกระดิ่งนะครับให้แจ้งเตือนเป็นคนแรกด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับฝากด้วยนะครับช่องโต้งไลฟ์สไตล์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe My Channel และกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกด้วยครับ